นบังคับตื่นมาตกปลาเลยแม่เมื่อวานมันกากปลาในแม่น้ำมันไม่กินในคลองไม่กินเราก็เลยออกมากลางทะเลเรือใหญ่มากลางเลยเปลี่ยนแผนนี่เรามาตกทูน่ายินแล้วฟินจะฟินหรือเปล่าแล้วมาดูกันนะครับกลางเลยเลยอ่ะเนี่ยลึกนะแล้วจานนี้เป็นปลาปัวแล้วนี่เป็นอินโดมันเป็นชายล่องเป็นล่องใหญ่ๆนะเหมือนชายล่องสีมิลานเนี่ยเป็นล่องลึกเลยแล้วก็เป็นล่องที่ทูน่าเดินทางเราก็จะตกทูน่าแล้วก็คนนี้ก็เป็นคนตกทูน่าเขาจะตกทูน่าไปขายอเมริกาขายญี่ปุ่นเลยแล้วนะครับแล้วก็ไม่ช่วยเขาตกกันแหละแต่ถ้าเราทำทูน่าขายรวมค่าปรับนะเขาห้ามทำทูน่าขายทูน่าเอาเข้าไปแล้วเขาก็จะเอาไปขายก็คือนี่คือไลฟ์ของคนเกาะนี่เอาทูน่าไปขายไม่มีแรงตกทูน่าเมื่อวานตีเบ็ดเยอะโอ้ตีเป็นพันไม้เลยเว้ยได้นะดูดิถามข้อมูลเนี่ยเรามาเจอพี่ที่เขาตกปลาออกมาหาทูน่าอยู่แล้วเขามาถามข้อมูลเกี่ยวว่าความลึกที่เขาปล่อยสายเท่าไหร่แล้วก็ปลาหมึกชนิดไหนเนอะเนี่ยเราใช้ปลาหมึกนะครับใช้ปลาหมึกตายแต่ว่าก็มีชนิดของปลาหมึกด้วยแล้วก็ปลาหมึกมันหลายอยู่แล้วมันก็มีอย่างนึงคือวิธีที่เขาตัดปลาหมึกนะครับตัดปลาหมึกต้องมีทรงของมันด้วยว่าลงไปแบบไหนมันพริ้วยังไงผมลงไปพริ้วยังไงปลาทูน่าถึงกินเราไม่ใช่หมึกเป็นแล้วลงไปลึกลงแบบปล่อยสายลงไป70 เมตรอ่ะปุ๊บลงไปแล้วมาดูวิธีกันตอนนี้กำลังซาชิมิตัดแร่ให้ทูน่ากินจะปิดเจ๊กว่าจะไปอะไรนี่ไอ้abis punya murah ini nihเขาดึงผิดม้วนอ่ะพี่ใหญ่เขาใช้ม้วน bos boleh tapi manaเราใช้เบ็ดคุณล่ำนะที่เราตกปลาบึกบุญสำราญกันแต่นี่จะเป็นตัว5 โอนะครับคือตอนแรกอะที่จะหาปลาบึกหาเบ็ดตกปลาบึกอะตอนก่อนทำโปรเจกต์100 โลอะไม่รู้จะเอาเบ็ดอะไรมาที่แบบเล็กแล้วแข็งมากๆก็เนี่ยเบ็ดนี่แหละเป็นเบ็ดไลฟ์เบ็ดกุลัมนะครับเขาเอาไว้ตกอย่างนี้เลยเขาไว้ตกทูน่าใหญ่เอาไว้ตกอย่างนี้เลยนี่แหละนะจะเห็นว่ามันเป็นลูกปลาทะเลเลยเขียนว่าไลฟ์เบ็ดไม่ใช่ลิฟเบ็ดแล้วคนจะเรียกลิฟเบ็ดไลฟ์เบ็ดเนี่ยเอามาตกทูน่ายักษ์ระดับ100 โลได้นะครับแล้วก็เราใช้สาย80 ปอนด์นะเรวอดเนี่ย80ม้วนเดียวเลยแต่เพิ่งรู้ว่าเขาใช้ถึง8 เมตรม้วนหนึ่งมี5 เมตรนะเรามาไปตกแบ็คแบสอะช็อค80แล้วเนี่ยก็80เหมือนกันตกทูน่าP8เหมือนกันโอเคแต่แล้วก็P8นะครับP8ต้องใส่ได้ประมาณ200-300 เมตรเลยอะ200 เมตรยังน้อยไปเลยนะแต่ว่าเราล่อมาตัวนี้ประมาณซอนิก้าเบอร์ 5,000นะแล้วก็P8ช็อค80เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่เขาทำกันนี่มอนสเตอร์เลยเขาเรียกร้องโปรเจกต์100 โลวันนี้ก็มีโปรเจกต์100 โลเหมือนกันโปรเจกต์100 โลกลางทะเลนะครับ P48ปลาหมึกนี่ใส่เบ็ดไปแล้วmasih buru-buru kan พันเอาหินพันนี่ใส่ชิ้นปลาหมึกไปด้วยเทคนิคใส่ชิ้นปลาหมึก tradisional kan pilih Thailand tahu udah merah tidak oh ini kemana betul kita pernah lihat itu pupu ini pupu kan betul minta ใส่ซอสมีซอสด้วยมีซอสน้ำหมึกนี่ยังไงซอส Sapporo jadi Molucco mah ini Sapporo sih lo baca di studio bagaimana aku bacaนี่คือวิธีตกปลาทูน่า
แบบคนโลโก้เอาหินด้วยไปเป็นตะกั่วถ่วงไปแล้วก็พันตัดปลาหมึกซาชิมิฝังเบ็ดเข้าไปแล้วก็ใช้ปลาหมึกชิ้นเล็กๆใส่ถุงพลาสติกมีน้ำหมึกลงไปด้วยแต่คือเนี้ยเขาจะพันไอหินนี่ลงไปแล้วก็หย่อนลงไปแล้วก็กระตุกหินก็หลุดแล้วลงไป70 เมตรแล้วก็กระตุกหินให้หินน่ะหลุดไปแล้วทีเนี้ยปลาหมึกก็จะลอยอยู่กลางน้ำแล้วน้ำหมึกก็จะกระจายและชิ้นหมึกก็จะลอยจนหมดดูหน้าเก็บกินโอ้เป็นไงมีเหยื่ออ่อยด้วยเคยเห็นเปล่าแต่ตอนเนี้ยเราเข้าหมายก่อนเขามีหมายอยู่สุดยอดเลย70 เมตรใส่ไป70 เมตร Nanti pamilnya siapa? Apa mah? Pakcik bagaimana? Gon. Tinggal kalau dekat di. Tahu sama lu. Tinggal. Iya kan? Oh the rock is gone Iya. หินหลุดไปก่อนหินหลุดไปแล้วทำไมตอนเนี้ยเพราะว่ามันหลุดไปอ่ะดูอีกรอบนึงลงไปแล้วเมื่อกี้เรือมันไหลแรงไป Jauh sekali habis. They don't give the tuna chance. Oh ini. Kenapa tuh? Lama dang. เขาบอกว่าพี่คนเนี้ยเขาจะถือสายแล้วก็จะรู้ว่าปลากินเมื่อไหร่ก็กระแทกหินออกแล้วตอนนี้เขย่าให้หมึกกระจายหมึกมันก็จะฟุ้งแล้วก็เศษหมึกก็กระจายแล้วพอมันเอาจากมือพี่เขาไปต้องปิดเบลแล้วก็สู้เลยโอ้โหนี่ไปเป็น100 เมตรแล้วเนี่ยดูดิ Open up. ไปเยอะเลย Open up. Wait. Ya semua. small fish Ya semua. Ayo kecil baby. นึกว่าจะแบบตู้มออกไป Semua. Aduh, kayak there's nothing in it Kayak nggak kena kamu. นี่หมุนอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วเนี่ย I'm tired already getting it it's really long ปลามันกระชากเลยข้างล่างมีปลาเยอะอะแบบลูกปลาทูน่าปลาดีเนี่ยไม่มีอินทรีย์ปลาสากมันก็มีแหละ Gon. หมด small fish เหลือแต่หนวดกินไปหมดเลย Pengalaman kah? อ่ะเริ่มใหม่ Tell them your record here My record is 150 kg 150 กิโลปลาทูน่า last year. I thought it was 95 No. Oh, tinggal sisa aja itu. Small fish. ว้าปลาเล็กกินแล้วมันลงไปกินเร็วมากเลยอ่ะมันไม่ทันทูน่าโอ้โหเก็บสายก็เหนื่อยแล้วเนี่ยแต่นี่มีปลาคือเขาอยากให้ได้ทูน่ากันเลยเขาบอกว่าเขาได้150 กิโลใหญ่สุดที่เขาได้
yellow what yellowfin 150 โล I thought it was 95 that's what you said before no the อัชดูนี่ปลาอะไรมาดูกัน fish baby Baby. baby เห็นไหมได้ทูน่าแล้วนี่ yellow tail yellowfin yellowfin ทูน่าของจริง yeah but baby นี่ baby นะเป็นไงนี่ yellowfin โอ้ shit shit ว้าไงนี่น้ำว้าวนะwhat นะทูน่าปลาที่จับยากมากอะมันลื่นอ่ะนี่ ตัวเล็กเห็นไหมแต่ดูสีดิสวยมากอ่ะเห็นนี้แหละที่เขาได้150 โลโอเคโอ้ทูน่าเป็นปลาที่ดิ้นแบบดิ้นเหนื่อยอ่ะ What do you do with this huh You can't release it because you take the whole hook no What do we do with it put in the boat ดูครับเป็นไงปลาแบบหาไม่ค่อยเจอในทะเลเนี้ยตกยังไงก็ไม่โดนสักทีนะไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเลยนะตกไม่ค่อยได้เลยปลาไม่ค่อยมีแถวนี้ดูหาไม่มีอ่ะปลาเนี่ยไม่รู้ไปขึ้นอยู่แถวไหนหมด โอ้โหดีดเต็มเลยตรงนี้ นี่แหละไม่มีลูกทูน่า I feel like this one we gonna close fight ลูกตัวนี้เนี่ยบอกแล้วมันมีเวลากินมันมีเวลากิน okay นี่แหละว้าวoh besar wah saya sial buat good sound เดี๋ยวนะบอกแล้วว่ามันมีเวลาให้ตัวใหญ่กิน 10 kilo นี่กิโล 10 ไม่มีแรงอัดเลยบอกว่าโอ้10 กิโล พี่ก็บอก10 กิโลหมดแรงอัดเลย He said 10 kilo I said my power is gone If 20 okay my power is back At 10 kilo my power is gone right away But it should be 10 kilo because it couldn't take any drag นะมันดึงไม่ออกเลย แต่มันแค่ตัวมันหนักมันทิ้งตัวลง Mata balik Mending baik oke. Hah? Mata balik kamu bahasa Inggris. Pada datang lagi, paling satu ahap. พอบอก10 โลปุ๊บไม่ลีลาแล้ว sampein lala โอ้ถ้าเป็น150 โลนี่พออ่านไปเกือบ4 ชั่วโมง sampein lala saya tahu dulu lala aja dari bahasa Inggris bahasa Inggris lo ketemu sama ทูน่า tuna come on Dia tuh ambil lah. come on 10 kilo ah Aku capek kita pulang juga. Pengen marah. Kayak กลับตกปลาแพกสิว่ะ ya setari tuh ya. Tapi yang antar tuh. Ayo kau mana juga? artinya kok tata sih kok mau terbang โอ้ขึ้นมา kalau ada โอเคป๊อป give it to him กินไปทู captain กัปตันนะเห็นขึ้นนะโอเค you underwater This is not 10 kilo I told you it's not 10 kilo บอกแล้วไม่10 โลหรอกตัวเนี้ยอาจจะตาย
ไม่มี10 โลหรอก See show you not 10 kilo ทูน่าแรงเยอะมากเป็นปลาที่แบบโอเคดิ้นแรงมากอะดูเป็นทำหลบขวานะครับ put down first Put it first. Taruh di bawah dulu. put down firstโอ้ยทูน่าตัวแรกก็หลอกเป็น10 โลบอกแล้วว่าไม่ใช่10 โลแน่นอนตัวนี้น่าจะ20 กว่าเดี๋ยวเราชั่งกันที่โรงงานนะครับเพราะต้องไปโรงงานทูน่าตัวนี้ผมตีให้25-26 โลเลยเหม็นอาจจะ27 ใหญ่มากเยลโล่เลยตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่ได้นะครับนะอ๋อตัวที่2ดิแต่ตัวนี้ใหญ่ที่สุดแล้วเขาบอกมีถึง100 โลแต่แค่30 โลหมอนรองก็บอกไม่ไหวแล้วเยลโล่ฟินสุดยอดเป็นไงเยลโล่มาเดี๋ยวนะชาวประมงที่นี่นะครับเขาจะแล่ทูน่าบนเรือเลยเพื่อความสดนะครับแล้วก็ใส่ถุงแช่น้ำแข็งแล้วก็พอเราทำกิจกรรมตกปลาเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาทูน่าเนี่ยไปที่โรงงานทูน่าเพื่อทำความสะอาดก่อนที่แพ็คนะครับวันนี้ก็เขาก็มาใช้แรงงานเรานี่แหละ นั่งขำเราเยอะทูน่าอย่างเดียวแล้วก็เอาทูน่าไปขาย นี่คือเรือชาวประมงแท้ๆเลยของที่อินโดนะครับแล่ทูน่าบนเรือตกทูน่ากันอย่างนี้นะครับมาขออาศัยเขาแหละขอเป็นแรงงานเขาวันหนึ่งหลังก็พัง That's why I had to not like this. It's squished and then the thing come out and then for go lure fishing stop. Before younger, แม่โค้ง Pisau itu bawah. Is my phone there? No. Where is my phone? Beda pantai tinggal dalam body kecil. เรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเราไม่โตแล้วเมื่อกี้เขาขำเราทรมานอยู่เขาขำทีนี้เลยเดี๋ยวเราจะนั่งดูเขาบ้างเขาใช้วิธี traditional ของเขาในการตกวิธีแบบชาวบ้านเลยใช้มือดึงไม่ใช่ใช้คันเบ็ดนะนี่ก็ใช้มือดึงเลยเดี๋ยวลูกพี่เขาขอเบ็ดแล้วให้เบ็ดก็ไปตัวหนึ่งนะเอาเบ็ดบอกแล้วคูล่ำเดี๋ยวดูลูกพี่เขาใช้มือดึงLoh, kalau muka kamar dia muka Sabar saja. kalau sampai Thailand yang penting gambar sampai kamu. Ya kumat. เห็นว่าปลาหมึกเขาจะหั่นเฉียงจากหัวเฉียงมันเป็นวิธีเฉพาะของเขาอ่ะมันต้องลักษณะนี้นะมันต้องพริ้วอย่างนี้มันต้องแบบว่า present bed แบบว่ายังไงให้ปลาทูน่ากินไม่ใช่หั่นให้ซอยๆแล้วเกี่ยวลงไปกินนะคือมันต้องรับกับริกของเขาอ่ะกับการเกี่ยวของเขาเพื่อที่จะให้มันเป็นในแบบที่ทูน่าชอบแล้วก็แบบห้ามเกี่ยวไว้แล้วก็ห้อยเฉยๆเงี้ยไม่กินนะครับต้องแบบว่ามีการขยับสายต้องให้ไปกับกระแสน้ำไหลเลื้อยถูกอย่างนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับจะได้อยู่กับคนที่ตกได้กระทงแทงมารินนี่เราต้องไปช่วยเราอยากไปช่วยเขาไปขอก็ถ่ายแหละโอกาสหาไม่ง่ายนะที่เจอมารินกับชาวบ้านที่เขาตกได้เนี่ยเราจะลงไปช่วยเขานะครับ traditional boat เลยไม่ Siapa nih? Kok malah ada parang deh jangan dulu kan. Itu totip semua. อุ้ยตัวนี้80 โลได้อ่ะ70-80อ่ะ70 plus 70 kilo plus 70-80 blue oh black No, black. black Black. กระทงแทงดำมือเปล่าดึงกระทงแทงอ่ะขายเนี่ยกินปลาหมึกชิ้นดู กินปลาหมึกเกี่ยวแบบที่เราตกทูน่า
กินปลาหมึกเขียวเลยโอ้นี่จะกระโดดที่วันจับได้ไหมสุดยอดstrike the big one not active Same way. But it's hard. It's harder to convert. 100 this pounds. one I think like more than 100 pounds.เนี่ยการหางเปล่า เห็นละ มันเข้าใกล้เรือแล้วตัวใหญ่มากอ่ะนี่คือวิธีของเขานะครับวิธีมันก็จะแทงกระทงเลยwell done Ay, kamu na ka tadi lah tu. Oh, saya itu dah. so hard control it so hard yeah อยากว่ายน้ำกับมาลินเนี่ยฮะจะโดนฉลามกินมาไม่รู้ลอยโอ้ยกระเด้อจับเอ้ย finally โอเคโอ้โห เป็นไง ลืมไปหน้ากระทงมันเมือกกระทงกระทงอ่ะจะแสบคัน อืม ลืมไปต้องน้ำทะเลล้าง just for a picture โหหน้าอย่างคันนะ yeah just for photo Hotel. มาถึงปุ๊บฝนตกพอดีไม่มีวันไหนเลยที่ฝนจะไม่ตกนะวันนี้ได้ทูน่านะครับนี่ตัวนี้1ตัวเนื้อชาวประมงเอาไปขายนะครับส่วนเราก็จะกินเศษทูน่าไปนะเดี๋ยวเราไปกินซาชิมิกันเศษทูน่าเนี่ยพอทำซาชิมิได้อยู่นะวันนี้ได้โทฟี่เห็นมาเลยไหมสุดยอดอ่ะสุดยอดนะครับก็ที่นี่เรามาเพื่อแบ็คแบสนะโปรเจกต์เรายังอยู่เราต้องไปหาสปอร์ตเทลและแบ็คแบสนะต้องติดตามกันกด subscribe นะติดตามเดี๋ยวซาชิมิรอเราอยู่อ่ะทูน่า